The Sound Machine หูฟังทะลุมิติใช่ใช่ดีเลยดีเลยนี่ใช่หรือเปล่าไม่ข้อมูลไปไหนนี่เลยอ่าอย่างนี้เองสินะ นายมาหลบอยู่ที่นี่ทุกเย็นเลยสินะ สวัสดีสกอต พอดีผมผ่านมาแถวเนี้ยเลยแวะมาดูว่านายสบายดีอยู่หรือเปล่า พอดีที่บ้านไม่มีคนอยู่อะคอนายอาการเป็นยังไงบ้างอ่ะ ผมไม่เป็นเลยนะผมดีขึ้นแล้วไหนๆผมก็ผ่านมาที่นี่แล้วอะขอตรวจดูคอนายหน่อยแล้วกัน หยุดกวนผมได้แล้วผมหายแล้วผมสบายดี นี่มันคืออะไร นายซ่อมวิทยุอยู่เนาะ ไม่หรอกแค่ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อย มันดูท่าทางมันดูยุ่งยากนะเนี่ย ใช่เลยนะ มันดูน่ากลัว แค่คิดไปเองนะ งั้นเหรอ ใช่แล้วสิ่งที่ผมกำลังทำมันเกี่ยวกับเสียงนะ โอ้พระเจ้า นายยังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเสียงอยู่อีกแล้วเนี่ย ผมชอบฟังเสียง ก็คงต้องเป็นอย่างนั้นดีที่คอนายหายละงั้นฉันไม่รบกวนละแต่เอ๊ะ มันคืออะไรกันนะมันทำให้ฉันอดสงสัยไม่ได้เลยจริงฉันจะเล่าให้นายฟังก็ได้ถ้านายสนใจมันจริงๆความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆหูของมนุษย์ไม่สามารถได้ยินเสียงได้ทั้งหมดแต่มันจะมีความเสียงที่มีความถี่ต่ำและสูงจนทำให้มนุษย์ไม่สามารถได้ยินเสียงเหล่านี้ ถูก มันก็ถูกของนาย ถ้าจะให้พูดคร่าวๆแล้วก็โน้ตที่มีเสียงสูงจะมีการสั่นสะเทือน 15,000 ครั้งต่อวินาทีหูของเราไม่สามารถได้ยินเสียงในระดับนี้ได้แต่สุนัขมีหูที่ดีกว่าเรารู้หรือเปล่าว่าถ้าเราเป่านกหวีดโน้ตที่มีเสียงสูงมากหูของเราจะไม่ได้ยินแต่กลับเป็นสุนัขที่ได้ยินเสียงมันแทนใช่ฉันเคยได้ยินเรื่องนี้ แน่นอนว่าคุณต้องเคยได้ยินมันมาก่อนถ้าหากว่าเราเพิ่มตัวโน้ตให้สูงมากกว่านกหวีดอันนั้นหรือจะเรียกมันว่าคลื่นเสียงก็ได้แต่ส่วนตัวผมชอบเรียกมันว่าตัวโน้ตมากกว่าซึ่งแค่นั้นเรายังไม่ได้ยินเสียงเลยซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าตัวโน้ตอาจจะมีเสียงที่สูงขึ้นแบบไม่มีที่สิ้นสุดอาจจะมีการสั่นสะเทือนมากกว่า1 ล้านครั้งต่อวินาทีอาจจะสูงขึ้นได้มากกว่า1 ล้านเท่าไม่มีที่สิ้นสุดมากเสียจนมากกว่าดวงดาวในท้องฟ้าผมเชื่อว่าโลกของเสียงมีอยู่รอบตัวเราตลอดเวลาแต่เราแค่ไม่ได้ยินมันถ้าเสียงที่สูงจนหูของเราไม่สามารถได้ยินได้อาจจะมีเพลงใหม่ๆที่กำลังบรรเลงอยู่ด้วยทำนองที่ชดช้อยและทรงพลังเมื่อเราได้ยินมันเราอาจจะคลั่งไคล้เท่าที่รู้มันต้องมีแน่ใช่ แต่ฉันคิดว่ามันคงเป็นไปได้ยาก ทำไมล่ะทำไมยังเป็นไปไม่ได้ล่ะคุณได้ยินเสียงแมลงวันตรงนั้นไหมไม่มีใครได้ยินหรอกเท่าที่รู้มันอาจจะกำลังผิวปากส่งเสียงหรืออาจจะร้องเพลงเหมือนกับคนบ้าในโน้ตที่เสียงสูงอยู่ก็เป็นได้มันก็มีปากเหมือนกันไม่ใช่เหรอมันก็มีคอเหมือนกันไม่ใช่เหรองั้นเหรอ นายกำลังทดลองมันอยู่สินะ ใช่เมื่อไม่นานมานี้ผมได้สร้างเครื่องนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าเรายังมีหลายเสียงที่เรายังไม่ได้ยิน
หลายครั้งที่ผมนั่งมองหน้าปัดชี้ตัวเลขแรงสั่นสะเทือนของเสียงแต่ผมกลับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนั่นแหละคือสิ่งที่ผมอยากรู้มันมาจากไหนอะไรสร้างเสียงนี้ขึ้นมาแล้วเจ้าเครื่องบนโต๊ะนั่นน่ะมันช่วยนายได้ยินเสียงเหล่านั้นไหมอาจจะนะใครจะรู้จนถึงตอนนี้ผมก็ยังโชคไม่ดีแต่ผมได้ปรับปรุงมันมาบ้างแล้วและในคืนนี้ผมก็จะพร้อมที่จะทดสอบมันอีกครั้งเจ้าเครื่องนี้ถูกออกแบบมาเพื่อรับแรงสั่นสะเทือนของเสียงความถี่สูงในระดับที่หูของมนุษย์ไม่สามารถได้ยินและแปลงคลื่นความถี่ให้อยู่ในระดับที่หูของมนุษย์สามารถได้ยินผมปรับแต่งมันจนเหมือนกับวิทยุเลยแหละมันหมายความว่ายังไงอ่ะไม่ซับซ้อนหรอกเช่นถ้าผมอยากฟังเสียงค้างคาวซึ่งเป็นเสียงที่มีความถี่สูงราว30,000 ครั้งต่อวินาทีซึ่งหูของมนุษย์ไม่สามารถได้ยินถ้าตอนนี้มีค้างคาวบินอยู่ในห้องนี้แล้วก็ผมก็จะปรับที่เจ้าเครื่องนี้30,000 ครั้งซึ่งจะทำให้ผมได้ยินเสียงค้างคาวอย่างชัดเจนและยังเป็นโน้ตที่ถูกต้องอีกด้วยไม่ว่าจะเป็น F sharp หรือ B flat ก็ตามแต่นายจะทดลองมันคืนนี้เลยไหมแน่นอนขอให้นายโชคดีแล้วกันแย่แล้วผมต้องไปก่อนละขอบคุณที่เรียกผมมาฟังในวันนี้วันหลังไว้เรียกผมมาว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไงเดี๋ยวออกไปลองข้างนอกดีกว่าบางทีสัญญาณอาจจะดีกว่าเอาละฮึบโอ้เจ้าเครื่องนี้มันหนักเป็นบ้าเลยซันเดอร์คุณซันเดอร์ตัดอีกอันตัดอีกดอกตัวเลยทำไมอะคะคุณฟราวเนอร์มีอะไรหรือเปล่าโปรดทำตามที่บอกด้วยตัดเพิ่มไปแค่ดอกเดียวได้สิคะคุณฟราวเนอร์ไม่ต้องตัดเพิ่มแล้วพอแล้วไม่ต้องตัดแล้วผมจะบอกคุณบางอย่างคุณซันเดอร์บางอย่างที่คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเมื่อกี้นี้ตอนนี้คุณตัดดอกไม้มา1 ตะกร้าตัดด้วยกรรไกรที่คมกริบตัดตรงที่ก้านของดอกไม้ทุกดอกต่างพากันกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมได้ยินเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเป็นเสียงที่สูงมากประมาณ132,000 ครั้งต่อวินาทีคุณอาจจะไม่ได้ยินเสียงนั้นแต่ผมได้ยินเสียงนั้นจริงๆคุณได้ยินมันจริงๆเหรอคะคุณฟราวเนอร์คุณอาจคิดว่าต้นไม้ไม่มีประสาทรับความเจ็บปวดไม่มีคอไว้เปล่งเสียงเวลาร้องไห้ก็จริงอยู่ต้นไม้พวกนี้ไม่มีคอเหมือนอย่างเราแต่คุณจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้พวกนี้ไม่เจ็บเมื่อมันโดนตัดก้านออกเป็น2 ท่อน
ก็เหมือนกับที่เราโดนตัดข้อมือด้วยกรรไกรคุณจะรู้ได้ยังไง ค่ะคุณคราวส์เนอร์อ๋อใช่ราตรีสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันต่อมา โอ้โหเป็นต้นไม้ที่น่าสงสารฉันขอโทษนะ ขอโทษจริงๆเดี๋ยวมันก็หายนะ ไม่เป็นไรใช่หมอสกอตหรือเปล่า ใช่ครับพูดอยู่ สกอตผมอยากให้คุณมาหาผมตอนนี้ด่วนเลย อันนี้ใครโทรมาครับเนี่ยลาวส์เนอร์ไง คุณจำที่ผมเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการทดลองครั้งล่าสุดได้ไหม อ่าจำได้ แล้วนายโทรมามีอะไร นายไม่สบายเหรอ ไม่ผมไม่ได้ป่วยแต่ นี่มัน6 โมงครึ่งอยู่เลย นายจะให้ฉันไปหาตอนนี้เนี่ยนะ แล้วนายโทรมาก็บอกว่าไม่สบาย รีบมาเถอะ ผมอยากให้นายได้ยิน ผมเองก็แทบจะเป็นบ้า ผมไม่อยากจะเชื่อเลย นายจะให้ฉันลุกขึ้นจากเตียงไปหานายตอนนี้เลยเหรอ ใช่ นายรีบมาเถอะ ขอร้องแหละ อ่าก็ได้ เดี๋ยวฉันไปเดี๋ยวนี้แหละ หลังจากนั้นไม่นาน เอาล่ะไหนนายมีอะไรจะโชว์ให้ฉันดู นายนี้สกอตผมอยากให้นายได้ยิน นายเป็นคนที่ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะ และเครื่องมันวางอยู่ตรงนู้น นายพร้อมจะดูไหม แล้วเครื่องนี้นายเอามาด้วยทำไม ผมอยากได้ต้นไม้ใหญ่ที่ตัวหลังบ้านผมมันไม่มีเลยสิ แล้วขวานนั่นนายเอามาทำไม นายก็รู้นะแต่ตอนนี้คือใส่หูฟังนี่แล้วก็ฟังให้อย่างตั้งใจดีนะ ผมอยากให้คุณรู้ว่าคุณได้ฟังเสียงอะไรได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือยัง อะไรนะ ได้ยินเสียงอะไรบ้างหรือยัง ได้ยินแต่เสียงฮัมอ่ะ
นายมัวรออะไรอยู่ล่ะ สาว ระวังพระเจ้าช่วย ฉันคิดว่ามันหล่นทับนายแล้วนะเนี่ย นายได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินอะไร นายได้ยินอะไรบ้างไหมตอนที่ใส่หูฟังอยู่ ตอนที่ผมตัดต้นไม้ เออผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะเพราะผมใส่หูฟังได้ไม่ถึงวินาทีเลยอะตอนที่ขวานปักลงไปที่ต้นไม้อะ ก็ใช่ไงนายได้ยินอะไรบ้างไหม ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงกิ่งไม้ที่หล่นลงมามากกว่า เอาเถอะนะ เสียงมันเป็นยังไง จริงๆแล้วนายได้ยินอะไรกันแน่ ไอ้บ้าเอ้ยก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้ยินอะไร สกัดเสียงมันเป็นยังไง ผมก็ไม่รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงก็ท่อนไม้ท่อนขนาดมหึมาขนาดนั้นอ่ะ ผมวิ่งหนีตายไปอ่ะคุณก็เห็นนี่ ผมว่าเรากลับกันดีกว่า นี่ดูที่รอยนี่สิเย็บรอยนี่สิเร็ว ไม่ได้นายอย่าพูดเป็นเล่นนะ ทำตามที่บอกเลยเย็บรอยนี่ซะ ไม่ได้เย็บไม่ได้ นายจะบอกว่านายเย็บผ่านเนื้อไม้ไม่ได้นะ แน่นอน เย็บไม่ได้แน่นอน งั้นในกระเป๋ามีไอโอดีนไหม ถ้ามีแล้วมันจะยังไง เอามาทาทั่วรอยซะสิ นายอย่าพูดเป็นเล่นนะกลับบ้านกันเถอะ ฮะไอโอดีนรอยซะก็ได้ทำให้แน่ใจด้วยนะว่านายทามันอย่างทั่วถึง ได้ บนหน่อยอีกหน่อยนะบนนั่นน่ะ แน่ใจแล้วล่ะน่ะคงจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดีงั้นเดี๋ยวนายต้องมาที่นี่และดูแผลให้ดีวันพรุ่งนี้นะ ได้เลย มันต้องเพิ่มไอโอดีนอีกไหม แน่นอนถ้ามันจำเป็น ขอบคุณนะหมอ ไปกลับกันเถอะ จบบริบูรณ์